I think Prachuap will win 2-1. 2-1. Yes. I think 1-0 Port FC. Yeah, sure. Yeah.สวัสดีครับทุกท่านพบกันแล้วนะครับกับ GG บอลไทยวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่สนามแพสสเตเดียมอีกครั้งนะครับผมเป็นนัดตกค้างนะครับระหว่างสิงห์เจ้าท่าต้อนรับการมาเยือนของต่อพิฆาตครับ PT ประจวบวันนี้ก็ค่อนข้างจะเตะเร็วนิดนึงครับเริ่มเตะ 6 โมงครับตอนนี้ผมมาถึงประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วรีบมาสุดๆเลยไปสัมภาษณ์แฟนบอลดีกว่าครับผมว่าคิดเห็นว่าแมตช์นี้เป็นยังไงครับ I think Prachuap will win 2-1. 2-1 Yes. The score will be Port 1, Prachuap 3, Nung Sam 2-1 ครับ2-1นะครับเป็น PT ประจวบเก็บไทยกลับไปนะครับ2-1ครับ 2-1 ครับ 2-1นะครับโอเคได้ครับคิดว่าเท่าไหร่ครับ 2-1 ค่ะ แม่เสมอแล้วเขาเสมอค่ะ อย่างน้อยก็มีแต้มออกไปก็ยัง เขาเสมอนะคะไม่2-1ค่ะเสมอเลยค่ะ ได้ครับผม Score today, I'm going to go 2-1 Port FC. Taria, 3 points. I think 1-0 Port FC. Yeah, sure. Yeah.เสาแรกโดนเชียงนี่ดักได้แล้วจังหวะ2ครับดูว่ารัตนัยทุกออกมาทางอาร์ซาวีเติมมาทีนี้ดูมุย่าไปเบียดแล้วยิงตีเสมอได้แต่ฟาวล์ซะก่อนจังหวะที่ดูมุย่าไปเบียดนะครับถ้าสีข้างยังพอได้นี่ดันสลังของทางพลเอกเหรอครับ เนี่ยส่งสัญญาณข้างสนามบอกฟาวล์
4-5 นาทีแรกครับก็สิงห์เจ้าท่าโดนต่อพิฆาตซัดไป1ลูกเกมก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับสิงห์เจ้าท่าก็พยายามเพื่อจะให้ได้ประตูตีเสมอแต่ก็ถูกลิฟต์จาก VAR ไปก็ยังไงมาดูกันอีกทีครับว่าครึ่งหลังสิงห์เจ้าท่าจะสามารถตามสกอร์กลับคืนได้มาหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับสำหรับครึ่งหลังทำคนได้ก็บรรจงเป้าอยู่ที่ครีกอวอลลงพื้นมาตรงนี้ไอ้ซักเป็นสมพรมาได้แล้วไม่พ้นเติมใหม่ตาวัวเห็นโล่งแล้วก็ 2-0 แล้วครับของตาวัวดอสซานโตสโอ้โห โอ้เนี่ยฮะความแตกต่างของ ท่าเรือ
ใครที่อยากจะมาเยี่ยมเยียนท่าเรืออยากบรรยากาศสนุกๆแบบนี้ก็แนะนำนะครับเป็นโซน B ต่อให้วันนี้เป็นแมตช์กลางสัปดาห์ครับเป็นวันทำงานก็ยังคึกคืนเหมือนเดิมครับผมเสียดายนะครับสกอร์วันนี้ท่าเรือขาบ้านไปสำหรับวันหน้าเราจะไปเชียร์ฟุตบอลไทยที่สนามไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมจีจีบอลไทยครับฝากด้วยนะครับ